เป็นหน้าที่ของผมเถอะนะครับ โอเคทุกคนอย่าให้กองทัพเรือเจอตัวกันล่ะอ้าวย้ายได้โอ้ว้าวยกโลสุดยอดเลยสวยจังเลยแบบนี้ให้ตายสิพวกผมมีพลังพิเศษเนี่ยมีแต่จุดอ่อนน้ำร้อนดีจังแค่น้ำร้อนก็หมดแรงแล้วเหรอถ้าแช่สักครึ่งตัวก็พอไหวอยู่หรอกนะครับพวกเราเอาแต่แช่น้ำร้อนมาไม่รู้กี่วันแล้ว แต่ได้พักผ่อนตามสบายแบบนี้ก็ไม่เลวนะครับนี่ยุ่งยากกันอีกแน่คุณอามิบอกไว้แล้วใช่ว่าปล่อยให้โรบินจังกับชอปเปอร์จัดการเรื่องหาข่าวสารของเซตโต้โอ้ยเข้าถึงกระดูกซึ่งไปถึงกระดูกแล้วเดี๋ยวคงได้สมออกมาพร้อมความเหนื่อยล้าแล้วล่ะครับเซ็ตโต้เราหมดแต่หลงชื่นชมอาวุธที่แขนขวามันแท้ๆมาดไปซะได้เดี๋ยวจะไปเดซินะครับนายท่านใช่แล้วช่วยขัดให้เงาแวบเลยนะเจ๋งเป็นการเป็นที่ดึงดูดปะชอบตั้งหมดเนี่ยโอ้ยเสียงอะไรเนี่ยโอ้นี่โอ้ยอย่างนี้เราตั้งหมดนี่นะจ๊ะขอทางนี้นิดนึงคุณเจ้าของร้านถูกใจผมก็ดีใจกิสกิ ขอโทษที่ให้รอค่ะขอบใจนะแม่หนูยังเด็กอยู่เลยแต่ขยันจริงนะพวกผู้ใหญ่ลือเรื่องเขากันทุกคนเลยว่าพวกคุณทหารเรือจะมาจับเซตโต้กันนะคะ ใช่แล้วหนูพวกฉันจะมาจับเจ้าเซตโต้ผู้ชั่วร้ายเพราะเราคือมิตรแห่งความยุติธรรมแล้วเซตโต้ต้องการอะไรเหรอคะเซตโต้มาที่เกาะนี้ทำไมเหรอคะพอได้แล้วนะเพื่อทำลายเอ็นพอยต์น่ะนายเป็นพวกผู้มีพลังพิเศษไม่ต้องคิดจะไปยุ่งกับมันเลยเซตโต้น่ะให้เป็นหน้าที่ของฉันให้กับเจ้านักดาบหัวมอสเถอะพวกนายไม่ต้องยื่นมือก็มายุ่งหรอกตอนนั้นจะซัดมันให้ปลิวเลยทั้งแรงกันดีไม่เปลี่ยนเลยนะฉันแช่รอพวกแกจนจะเป็นลมแล้วล่ะนี่ทำไมทุกคนแตกตื่นกันขนาดนั้นล่ะครับคุณคนนี้เป็นใครเหรอเฮ้ยอาโอคิยิทหารเรือพลเรือเอกอาโอคิยิแห่งศูนย์บัญชาการใหญ่พลเรือเอกเหรอไม่ได้เจอกันนานนะโซโล่ทันจิพลเรือเอกมีธุระอะไรกับพวกผมอย่างนั้นเหรอครับนะไม่ต้องรีบลุกขึ้นกันก็ได้แกมีธุระอะไรกับพวกฉันอย่าบอกนะว่าไม่มีอะไรหรอกนะถ้าจะจับฉันคงจับพวกแกไปตั้งนานแล้วล่ะรอพวกฉันอยู่งั้นเหรอฉันเนี่ยออกจากกองทัพเรือแล้วพวกแกก็รู้นี่ว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่พลเรือเอกของกองทัพเรือแล้วอย่างนั้นเหรอนำหินไดนาไปติดตั้งตามจำนวนแล้วค่ะภูเขาไฟลูกนี้ปะทุขึ้นมันจะได้รู้ถึงความโกรธและความแค้นของเซตโต้ผู้นี้งั้นคุณเป็นอะไรล่ะครับพอถูกโครงกระดูกถามแบบนี้แล้วคิดดูเพราะไม่ใช่พลเรือเอกฉันจะเป็นอะไรดีล่ะจะไม่รู้ล่ะหยุดพร่ำกันได้แล้วพวกแกเมากันมากเกินไปแล้วหนูก็ดูจะสนใจเซตโต้มากจนเกินงามนะมีจุดประสงค์แอบแฝงหรือไงเปล่านะคะหนูได้ยินเรื่องเซตโต้จากคนแปลกๆตรงนั้นก็เลยมาถามเจอเยนามิชิโบชิเบะมาทางนี้ด้วยหนีกันเลยไหมน่าเสียดายเหมือนกันแต่งานผู้จัดการบังหน้าเขาต้องจบแค่นี้แหละถ้าเป็นแค่ข่าวลือคงไม่เคลื่อนไหวขนาดนี้หรอกงั้นจะเอายังไงต่อเอางี้ปล่อยฉันจัดการแล้วกันจริงสิแต่ฉันไม่อยากแค่ต่อจนเป็นลมหรอกเนี่ยไว้ไปคุยต่อที่ข้างนอกแล้วนี่นั่นเลยก็นะแบบว่าซุกซนมากเป็นหน่อยขานายไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะหัดจำไว้ก็ดีนะว่าเรื่องที่ไม่ถามซะยังดีกว่ามันก็มีเหมือนกันเอาเถอะจะบอกให้ก็ได้นะ
รักษาแผลมั้งอยากจะตอบแบบนั้นอยู่หรอแต่คงใช้อ้างกับแผลแบบนี้ไม่ได้ ว่านายมาที่แบบนี้ทำไมอะฮะ ชอบเซาซีจริง ถ้างั้นไม่ถามก็ได้ แล้วทำไมนายถึงได้ไปสู้กับอาคาอินุล่ะฮะ ๆ เรื่องนั้นขอโนคอมเมนต์ก็แล้วกันฉันกำลังไล่ตามชายคนหนึ่งอยู่ เมื่อไม่นานมานี้ พวกแกเพิ่งได้บูระห่ำกันมาใช่ไหมล่ะตะลุงนั่นน่ะเก่งใช่ไหมล่ะเพราะแต่ก่อนเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือยังไงล่ะ เซตโต เดิมทีนั่นคือไพ่ตายของเราเที่ยวไว้ปกป้องเอ็นพอยต์จากเหล่าโจรสลัดแล้วเลยเอาหินในหน้ามาทำลายเอ็นพอยต์นี่มันต่อให้เป็นตาแกนั่นก็เถอะถ้าโดนใครระเบิดไปพร้อมกับหินใดหน้าก็คงไม่รอดหรอกมั้งไม่ว่าจะยังอยู่หรือตายแล้วยังไงเราก็ต้องเอาหินในหน้ากลับคืนมาที่กองเรือของผมเป็นฝ่ายรับผิดชอบได้จมลงทะเลไปแล้วครับจริงอยู่เมื่อก่อนเขาเคยดูแลเรามาแต่ตอนนี้เขาคือศัตรูของความยุติธรรมผู้ที่ประกาศตัวเป็นดีโอของทัพเรือก็ด้วยและถ้าเซนโตยังมีชีวิตอยู่ก็ด้วยเป้าหมายของเซนโตคือการทำลายเอ็นพอยต์ทั้ง3 จุดและทำให้ทะเลของนิวเวิร์แห่งนี้ถึงการอวสานต้องกำจัดคนที่อ้างชื่อความยุติธรรมให้หมดสิ้นเราจะใช้กำลังทั้งหมดของกองทัพเรือไล่ล่าเซนโตและนิโอกองทัพเรือนั้นเราจะไปเอาหินในหน้าคืนและดำเนินความยุติธรรมให้ถึงที่สุด อุตส่าห์ลงทุนปลอมตัว แต่สุดท้ายก็จะวุ่นวายยกใหญ่ แต่ เนี่ย ก็ นะ ได้ข่าวมาเรียบร้อยแล้วล่ะเซตโต้นายอยู่บนเกาะนี้ถึงจะยังไม่รู้ก็เถอะว่าวางแผนอะไรไว้ เดี๋ยวไปก่อนเลยข้าไม้พายกระสุนดาวเขียวเดวิลแจ๋วรีบไปสมทบกับพวกลูฟี่เถอะ ยุคนี้เป็นยุคทองของโจรสลัดเพราะอีกคนทะเลในนิวเวิลด์มีวันพีชจึงมีโจรสลัดอย่างนั้นแหละเซตโตที่เคยเป็นอดีตพลเรือเอกแต่พยายามหาจนพบคำตอบถึงฉันไม่ได้อยู่กองทัพเรือแล้ว ก็ยังอยากเห็นว่าชะตาของเซตโตจะไปได้ถึงไหนชีวิตแกมาได้แค่นี้ละเจ้าราชาโจรสลัดลูฟี่หมวกฟางแกยังคิดจะไปซัดหน้าเซตโตตามที่แกเชื่ออยู่ใช่ไหมล่ะฮะแสดงให้ฉันเห็นถึงคำตอบของแกทีละกันเซตโตเนี่ยอยู่บนเกาะนี้แหละเสื้อผ้าที่ผมเลือกให้ใส่ขึ้นสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับผมหล่อใช่หรือเปล่านะครับโอ้ซบมากันแล้วสุดท้ายก็มีเรื่องอยู่ดีนี่นะรู้งี้หน้าไปด้วยแต่แรกลูฟี่ฝากทีนะ นี่ตอนนี้เซตโตอยู่ที่ไหน อีกฝากหนึ่งของเกาะจะความยุติธรรมหรืออิสรภาพฉันจะแก้ไขให้พวกแกใหม่ทั้งหมดแน่